สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกมาต่อนกเขาคือเก่าแหละครับตอนนี้เขาก็ได้มาหอดไม้แล้วครับหลังจากเขาขี่รถมาเรื่อยๆครับนี่ยินเสียงมันขันอยู่นี่แหละครับเสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่เสียงดีอยู่ครับตัวนี้ครับตอนนี้ผมก็จะได้หมองไส้นะครับเนาะมาดูว่าจะได้มองได้นะครับอยู่นี่มันเป็นน้องน้ำครับมันก็สีมาลงมากินน้ำอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับมันขันอยู่นี่แหละครับไปหาหมองใส่ออกข้างๆน้องนี่แหละครับพี่น้องไปหมองมันหลดนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนนี่หมองใส่ปะนี่หมองใส่เขาก็จะใส่นี่เลยนะครับเนาะบินไปแล้วครับบินไปแล้วบินไปฟังคุณครับอยู่ต้นนี่แหละครับพี่น้องเตือนมาจับงานนี่นะครับเนาะพี่น้องผมก็จะใส่นี่แหละครับเตือนมากรนี่มันก็จะลงนั่นแหละครับมันมียางมารอรุ่นน้ำกันครับ